นี้เราก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับที่สะพานลอยน้ำก็จะกลับมาเก็บความประทับใจอีกสักรอบมาชมความสวยงามของทางรถไฟลอยน้ำนั่งรถไฟชมเขื่อนป่าสักสวยๆจอดรถไฟกลางสะพานให้ถ่ายรูปเซลฟี่นะครับถ่ายกลางสะพานเลยเนี่ยนะกลางน้ำเขื่อนไม่ใช่กลางแม่น้ำประมาณนี้เลยนะครับเอาเลยลงมาเซลฟี่ไฟที่เรานั่งมานะครับทางแบบนี้เลยนะครับเราอยู่ใจกลางเลยครับมาตรงกลางเลยเดินมาตรงกลางเลยนะครับจอดอยู่เดินมาประมาณนี้เลยนะครับแรงมากครับวันนี้พอดีวันนี้ได้พักผ่อนนะหลังจากเมื่อวานนี้ไปรับวัคซีนเข็มที่2ผลข้างเคียงของ AstraZeneca เข็ม2ก็จะเป็นประมาณนี้ครับโอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับให้ดูท้องฟ้านะครับวันนี้สวยมากเลยท้องไฟลอยน้ำวันนี้เราก็มารอรถไฟตั้งหน้าตั้งตารอครับตากแดดรอนี่นะครับอุปกรณ์ของเราต้องลงทุนขนาดนี้เลยนะครับจะเอาภาพดีๆร้อนก็ยอมนะครับเดี๋ยวเรารอรถไฟมากันนะครับมาแล้วครับผมสมกับที่เรารอคอยครับรถไฟมาแล้วมาแล้วครับไปแล้วสวยงามตามท้องเรื่องมาที่รอคอยนะครับแต่พอดีผมรอไม่ไหวเก็บขากล้องตัวใหญ่ก่อนนะครับก็ได้ที่โกโปรถ่ายก็โอเคอยู่เดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวไปตัดต่อให้ดูแล้วกันโอเคครับแค่นี้แล้วกัน